สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับบทกลอนดีๆจากพี่คนดีกวีสมัครเล่นให้ชื่อว่าไม่พ้นอยู่ปนกันพี่บอกแล้วใช่ไหมว่าเพื่อไพร่มันทอแหเรื่องราวที่พี่แฉน้องเคยแคร์กันบ้างไหมตอนนี้เพิ่งโวยวายว่าเห็นลายมันสายไปกว่ารู้กว่าเข้าใจต้องถูกไฟด้วยตนเองพี่บอกเอาไว้ด้วยว่าก้าวกรวยก็ทอแหด้อมแฟนยังแหนแห่เชื่อมั่นแน่ว่ามันเจ๋งน้องยังหลงเชียร์อยู่ไม่เคยรู้ใครเสงเคร่งและใครคือมะเร็งที่ทำร้ายอยู่ภายในพี่บอกจนปากเปียกกลับถูกเรียกเป็นสลิ่มชอบทอนและชอบถิ่มทำกระยิ่มเป็นรุ่นใหม่เห็นทักและเห็นถาอวดประชาธิปไตยพวกเธอก็เข้าใจว่าจะบวกเป็นพวกกันพี่บอกไว้นานแล้วแต่น้องแก้วไร้เดียงสาด่าพี่ไม่ก้าวหน้าไปฉุดขาและขัดฝันวันนี้แปลกดีหนาพวกน้องมาช่วยด่ามันบางคนได้เปลี่ยนผันเป็นสลิ่มมาทิ่มแดงพี่บอกแล้วการเมืองไม่ใช่เรื่องเชียร์ลูกหนังการเมืองย่อมเปลี่ยนฝั่งไปตามโจทย์ประโยชน์แฝงมวลชนผู้เชียร์หนุนไม่ต้องขุ่นให้รุนแรงการเมืองย่อมเปลี่ยนแปลงอย่าเบาะแว้งให้วุ่นวายพี่บอกจงรู้รักสามัคคีไว้ดีกว่าด่าคนมีปัญหาไม่หัวปักในฝักใฝ่เขาชวนเราแบ่งสีให้เราตีกันแทบตายมาถึงตอนสุดท้ายก็ไม่พ้นอยู่ปนกัน